ครับวันนี้ครับซูโม่มาใช้บริการนวดไทยนะครับนวดไทยครับตอนแรกใช้นวดออยล์ก็ไม่เอาครับนวดออยล์น้ำมันเยอะนะครับตัวนี้คือการนวดพุงครับทำให้พุงที่ใหญ่โตครับได้กระชับขึ้นครับให้หุ่นเฟิร์มนะครับต่อไปก็ไล่ครับนะครับก็เดินมากครับเดินมากหลังจากรับน้ำหนักเยอะก็นวดฝ่าเท้าครับนวดเท้านวดเท้าครับดูสังเกตครับสีหน้าครับนี่ครับการนวดไทยนะครับมัสซาจแคสนี่นะการนวดนะครับมัสซาจแมวนะดูหน้าครับฟินครับหน้าฟินโอ้โห